guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. This is going to be the last memory. Kanino kayang last memory ang ating sabay-sabay na tututukan sa episode na ito? Ito po ang episode number 14 ng Oh My Sunshine Night. At kung maalala nga natin, nagkaroon na nga ho ng biglaang palitan ng liderato na walang ipinakitang respeto si Sukwon, kung saan nga ho siya na ang kukuha rin ng share ni Rain, siya na ang kukuha ng share ni Rain dun sa sinasabi nga na 25% shareholding, 'di ba? And yun nga, mas nakakatakot ito dahil ano nga ba ang nagbabanta sa buhay ni Kim ngayong may binabalak na masama itong alam nyo na, si Sukwon. Dahil nga matapos ang naging dahil nga habang nag-uusap nga sila ay may hindi maganda sa kanilang naging pag-uusap nga sa pagitan ni Sun at saka ni Sukwon, na siyang ipinangamba rin, 'di ba, marahil or kung siguro naman parang ginawa ngang threatening, 'di ba, doon sa linyang 'yon. So by the way, highway, ngayong hindi pa rin nahanap ang katawan ni Rain, ano kaya ang mga susunod na mga mangyayari? Tara na't simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 14 in 3, 2, and 1. Let's play. ดิฉันขอใช้สิทธิ์เป็นประธานบริษัทแทนประธานคนเก่าที่หมดวาระไปแล้วยังมีคุณคิมหันอีกท่านนะครับคุณอุรอกำลังตกอยู่ในอันตราย เอารถมารอรับเลยฉันจะไปโรงพยาบาลจะได้จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยรีบไปกันเถอะครับคุณคิมถึงเวลาแล้วครับเราต้องตัดสัญญาณทุกอย่างตรงนี้แล้วนะครับคุณหนูคิมหันเขาออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเหรอครับนี่เธอไม่รู้เหรอดูเหมือนที่นี่จะไม่มีใครอยู่เลยนะครับมีแค่คุณคิมกับผมครับAba, nag-jig sa puzzle siya, ha?นายชอบที่นั่นเหรออยู่กับซูเหรอครับเคยเห็นไกลๆไม่เคยสังเกตเลยว่ามันจะสวยงามขนาดนี้ครับอยากไปเห็นจริงๆว่าของจริงอ่ะจะสวยอย่างที่อยู่ตรงหน้าฉันไหมSo yun. Yun din yung isang alaala ni 'di ba, ni Sun. Oo, yung halaman na yan.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาหาใครเหรอคะน้อง พวกเราเป็นเพื่อนคิมอะค่ะ ก็เลยอยากจะแวะมาเยี่ยมคิม ๆ คุณหนูรอง ใช่ครับ คุณหนูรองไม่ได้กลับมาที่นี่ตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ อ้าวแล้วคิมไปไหนล่ะครับ พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามีอะไรฝากไว้ได้นะคะ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับ ค่ะ ขอบคุณมาก So, maski yung mga tao sa bahay mailap sa หลัง impormasyon จากนั้น na. เนาะ หรือว่า คิมมันอาจจะอยู่บ้านหลังอื่นก็ได้นะ พ่อมันรวยขนาดนั้นนะจะมีอีกสัก100 หลังก็คงไม่สะเทือนหรอก รู้ดีนี่มึงอะเรื่องตัวเองอะหัดรู้ไว้แบบนี้บ้างก็ดีนะ Patay. ใจ Oh, kalma. Oo, kalma. ตอนนี้เราจะเอาไงกันต่อเนี่ยเราคงต้องแยกย้ายกันก่อนอะถ้าคิมมีอะไรก็คงติดต่อซันมาเองอะทำอะไรไม่ได้หรอกเราคงได้แต่รอ Pero still, unfortunately, di ba, maski si San mailap din sa impormasyon sa mga oras na ito. Di ba? Dito sa storyline na ito. And as you can see, no, sa senaryong napansin nga natin dito sa first part, si Butler Santi ang head of the house as of the moment, protector din sa pamilya at sa natitirang buhay sa kasalukuyan habang yung isa ay nawawala, 'di ba? Oh, so yun. So talagang head of the house. He is now the head of the house as of the moment. Pero yun nga, no, again, as I said earlier, mailap sa impormasyon ang lahat ng taong nakapaligid, no, except kay Butler Santi at saka kay Payu. Hindi nila pwedeng sabihin dahil sa security threat na maaaring idulot nga at maaaring makatrigger nga ito kay kanino nga ba to? Kay Sukwan, ano. So yun, kaya yun yung pinaka-delikado 'di ba, dito sa matter na ito, dito sa mga bagay na ito na pinagtutuunan pa ng husto, 'di ba, sa sa iba't ibang klase ng mga anggulo, 'di ba? So tuloy tayo.ครับพ่อ ทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหม ครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วทางโน้นล่ะครับพ่อ มีเพื่อนของคุณหนูรองมาตามหาที่นี่ แล้วก็มีอีกหลายคนไปตามหาคุณหนูรองที่โรงพยาบาล ซึ่งพ่อยังแยกไม่ออกว่าจุดประสงค์แต่ละคนน่ะต้องการอะไรและใครกันแน่ ที่เป็นตัวการทำเรื่องชั่วๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคุณท่านทั้งสอง แล้วก็คุณหนูใหญ่ ส่วนแกอยู่ที่นั่น ดูแลความปลอดภัยของคุณหนูรองให้ดีๆ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพ่อ ผมจะปกป้องคุณหนูรองด้วยชีวิตของผมเอง ขอบใจมากนะพายุ พ่อยังไปหาแกที่นั่นไม่ได้ พ่อต้องอยู่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมัน จนกว่าจะมั่นใจว่ามันเป็นใคร ครับ And พ่อ meron siya kasing person of interest 'di ba? Si Santi as the butler, meron siyang person of interest. ทำไมยังไม่มีใครเจอศพไอเด็กเวรนั่น ฉันเตือนแล้วไงว่าอย่าโทรหาฉัน มีอะไรฉันจะติดต่อไปเอง ส่วนเรื่องเงิน ฉันยังให้แกทั้งหมดไม่ได้หรอกนะ เพราะสำหรับฉันเนี่ย แกยังทำงานไม่เรียบร้อย เก็บปัดฝุ่นให้หมดซะก่อน แล้วแกถึงจะได้ตามที่เราตกลงกันไว้ Kailangan ba malinis ang iyong pagkakagawa? Parang ano nga ba yun sa mga, parang sa dirty linen? Oh shoot. คุณหนูรอง
อายุ คุณหนูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าครับ ผมแค่ฝันไปนะครับ Alam mo, ito yung problema sa kanya, no? Ito yung problema kay Kim. May mga panaginip siya na hindi niya nasasabi. Di ba? Para daw ma-jinx yung isang panaginip, kailangan daw talaga sabihin mo yun. Di ba? Para daw ma-jinx. Ewan ko kung totoo ha. Paki-comment sa baba, paki-comment sa comment section if that was true. Na kapag sinabi mo, yung napanaginipan mo kanina or napanaginipan mo habang ikay natutulog, pwede daw hindi magkatotoo yun eh. Di ba? So tuloy tayo.เราต้องใช้มันด้วยเหรอครับ ครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณหนูรอง เราจำเป็นจะต้องมีมันครับ Also for your protection yun, di ba? ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ พี่พายุครับ ครับ พี่เรนจะปลอดภัยใช่ไหมครับ ผมก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นครับ หวังเป็นที่สุด พี่เรนจะต้องปลอดภัยครับพี่ ที่นี่ Nako, มีม้าด้วยเหรอ meron. นายหายไปไหนกันแน่นะ แล้วที่บอกว่ามีเรื่องด่วน มันเรื่องอะไรกันแน่ คุณคิม Ano daw? มันเรื่องอะไรกันแน่ คุณคิม Nako. Nako, mukhang may mangyayaring takbuhan along the or I mean all beyond the ground. Ayun. All along the ground. Ayun, sorry. Medyo nabulol si Nate dun sa isang seryosong senaryo talaga mapapansin mo lahat no. Sinabi nga kanina ni Sukuan, clean all the dust. Ibig sabihin nun talaga malafiero ba to? Dun sa malafiero sa dirty linen. Linisin lahat, walang matitirang madumi. Parang ganon. 'Di ba? Akala nyo hindi updated si Nate sa ganon ha? Doon lang sa scene na yun. Doon lang sa scene na yun updated si Nate. Pero yun na nga ho, no, kasi saan mailap yung mga naghihintay kay Kim, saan mailap ngayon? Number 1, communication signals. Si Kim ang pinakamailap ang pinakamailap ngayon ay si Sun, kasi hindi niya alam kung anong nangyayari kay Kim. Dahil nga dun sa sinabi nga na urgent nasasabihin. Kaya ngayon yung tanong ano bang urgent yung gusto mong sabihin sa akin? 'Di ba? Yun yung sinasabi nga niya kanina. And yet,
isa rin sa mga mailap ay yung patungkol sa impormasyon. Mailap din sila when it comes to that information as what we've seen, and also yung kanyang pagkatao medyo mailap sa paningin ng iba, especially to Sukwan, kasi hindi nga mahanap at the moment kung nasaan ngayon. Yun ang tanong kung nasaan ngayon itong si Kim, na walang kamalay-malay dito si si Sukwan, hindi niya alam na nasa villa, hindi niya alam. Pero when it comes again to the information kung nasaan nga ba at kung when it comes also to the visitation, kung bakit nga ba mailap siyang bisitahin, dahil nga syempre sa protection or sa protection under the hands or under the hands of Payu, 'di ba? Kasi yun na lang yung maaasahan niya talaga Pero tingnan natin ano ang nangyayari, bakit may takbuhan. Simulan na natin ang part number 2 in 3, 2, and 1. Let's play. ยิ่งฝืนไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอ It is normally in the morning.นะครับพี่พายุครับที่นี่ไม่มีแม้แต่สัญญาณทีวีงั้นเหรอครับมีครับแต่เราเลือกที่จะตัดมันออกไปก่อนแล้วอย่างนี้ข่าวสารพิเรนต่างๆล่ะครับจะทำยังไงผมกับพ่อกำลังตามเรื่องนั้นให้อยู่ครับป่าใต้ผมเป็นน้องชายเขาผมควรจะมีสิทธิ์รู้ว่าพี่ชายผมเป็นตายแล้วดียังไงนี่ครับNagalit siya bigla. ข้อนั้นพวกเราทราบดีครับแต่ทุกอย่างนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของคุณหนูรองนะครับความปลอดภัยล่ะคนที่ควรจะพูดถึงความปลอดภัยน่าจะเป็นพี่เลนมากกว่าไหมครับผมขอโทษครับไม่เป็นไรครับผมเข้าใจKasi nga 'di ba baka magka-security threat, 'di ba? Kung alam mo 'yun, kung babaliwalain mo yung security threat na 'yun, baka mamaya 'di ba? Baka mamaya ito yung ikakapahamak niya na hindi natin masasabi, 'di ba? เที่ยงกว่าแล้วจะโมโหไปถึงไหนกันนะคุณหนูคุณหนูรองครับคุณคิมได้เวลาอาหารกลางวันแล้วนะครับคุ
คุณคิมไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เช้าแล้วนะครับคุณคิม Open mo kaya? Eh? Taray, parang hindi niya figure, ha? คุณคิมครับ คุณคิม ขออนุญาตนะครับ Oh no, sabi na kaya hindi niya figure kasi bolster yan eh. Patay. Partial side story to, ha? Teka, the question was, paano siya nakatakas in front of, behind Payu? Taray, silent move. Oo, lagi naman ganun eh, palihim talaga yung galawan eh. Oo, diba? Sa likod siya dumaan. Kim,ครับ Ang talino ni Kim, ha? Ang talino mo masyado. Kakatakas mo pa lang yan, ha? Sana masundan ka ni ano. Paktay kang bata ka. Breaching of... Yun! Yun pala yung term. Breaching of security ka. Sige ka, raulo ka. Pag alipores ni ano yan. ทางนี้เนี่ย Oh shoot. Kim. Nako ang layo niyan. Paano yan? Biglang sumakit yung sa ulo niya din sa ano niya, 'di ba? Yung intracerebral ano niya, 'di ba? Tama ba? Ayun yung hemorrhage niya, yung post effect nun. Kun Kim ครับ Ayun. On the same ano na sila.แกอีกแค่เด็กคนเดียวแกยังจัดการไม่ได้แล้วงานใหญ่ที่เหลือแกจะรับมือไหวได้ยังไง Ay taray. ก่อนที่ใครจะเจอเลนไม่ว่าจะเป็นหรือตายแกจะต้องหาตัวคิมหันให้เจอต่อให้พลิกแผ่นดินหายังไงก็ตามแล้วแกรู้ใช่ไหมว่าถ้าเจอแล้วจะต้องทำยังไง Talagang may talaga naman. ญาติค่ะท่านประธานคะคือว่าไม่เป็นไรคุณพ่อบ้านเองว่ายังไงคะบัตเลอร์ผมเข้าใจดีนะครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นผมแค่จะมาเก็บเอกสารของนายท่านดีเรียนรู้ไวปรับตัวเร็วมิน่าท่านคชาถึงไว้ใจพฤติกรรมแบบนั้นผมเคยเห็นแต่กิ้งก่า
ไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่ดีๆเขาทำกัน เรื่องแค่นี้จริงๆให้ลูกชายของบัตเลอร์มาทำก็ได้นะคะพายุอะค่ะแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนล่ะคะเอกสารสำคัญผมต้องจัดการเองให้คนอื่นทำไม่ได้ครับเชิญNaku, may intensity ako nararamdaman. Kung lang tama high-tech na na. Kulitan ka dito man God. Kun! Sabi sa'yo eh. Alam mo kaya hindi ako nakakapagsulat ng mga nangyayari. Ang i-intense na. Nakakainis yung intensity ng story ha. Oo. Naku, salamat Von sa lahat. Charot lang. Kasi si Von ang nag-ano nito eh. Si Von ang isa sa nag-line up nga nitong alam mo yon itong sa tama, itong series na to no. Naku, talagang pataas na siya ng pataas. Hindi na natin kinakaya ang lahat ng mga mangyayari. Kaya nga, this is still the search for Rain, either dead or alive. Hindi natin alam. Kaya tara natin, simulan na natin sa pagpapatuloy ng ating kwento. In 3, 2, and 1, let's play. ยิ่งฝืนไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอนี่เราวนมาทางเดิมเหรอวะเนี่ยเฮ้ยคุณ Oh shoot, oh shoot, oh shoot. เสียงอะไรวะ นั่นเหมือนเสียงคน นี่หูแว่วหรือเปล่า ฉันไม่ได้ยินเสียงใครเลย Kasi nga bingi ka. ไอโยงมึงคิดว่ากูร้อนปลาเหรอ เราตามหามา4 วันแล้วนะพี่ ไม่เจอตัวไม่เจอศพ Ito yung Oh my gosh, Lindy Cap, buhay yung pumalit sa piloto ha. Talaga naman. ลองตามหาเด็กนั่นแหละก่อนที่ทางการจะเจอตัวมันก่อนงั้นเราก็ต้องเร่งแล้วนะพี่ แล้วนี่มันก็เย็นแล้ว แต่เราต้องหาที่พักก่อนกลางคืนเสือสิงมันเยอะ มันจะไม่ไหวนะพี่สามกูรู้แล้วนะเดี๋ยวเดินเรียบแม่น้ำนี่ไปเนี่ยใกล้ๆค่ำอ่ะก็ค่อยหาที่พักเอาพวกมันเป็นใครอะครับพี่พายุผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าพวกมันเป็นใครหรือใครจ้างมันมาแต่ที่แน่ๆมันไม่ได้มาดีแน่ครับมันกำลังตามหาคุณหนูใหญ่เพื่อที่จะรู้ว่าเป็นหรือตาย Yun ang sinasabi sa'yo na huwag kang aalis talaga kasi mahirap ang sitwasyon mo. ยังไม่เจอพี่เลนผมเชื่อว่าเรายังมีความหวังครับถึงจะแค่%เดียวผมก็หวังคุณคิมกลับกับผมก่อนนะครับเห็นแล้วนะครับว่าข้างนอกมันอันตรายแค่ไหนแต่พี่เลนผมว่าเชื่อผมเถอะนะครับคุณคิม
Dali na, you're in a risky situation ha. Nasa labas kayo pareho. Aba. Di ba? Nasa risky situation kayo tapos lalabas ka pa. My gosh.นายหายไปอยู่ที่ไหนของนายนะ รู้ไหม คนอื่นเขาเป็นห่วง ท่านแน่มาทำอะไรจ๊ะ ปิดเทอมแบบเนี้ยคิดถึงใครอยู่หรือเปล่านะ เปล่านี่ ใบบัว ไม่ได้มาทำอะไร talaga. ซะหน่อย แน่ใจ แล้วแกมาทำอะไรเหรอ เอาต้นไม้อ่ะ มันก็ต้องมีคนคอยดูแล คอยใส่ปุ๋ยคอยรดน้ำมันไม่ได้มีปิดเทอมนะเป็นความรักหรือเปล่านะ ซัน ฉันถามจริงๆนะ แกคิดอะไรกับเพื่อนฉันหรือเปล่า แกหมายถึงใครเหรอ ก็ เจ้าของต้นแอปเปิลไง คิมอ่ะ มันเป็นคนเข้าใจยาก ขนาดฉันนะ เป็นเพื่อนกับมันมาตั้งแต่ปี 1อ่ะ บางทีฉันก็ยังดูไม่ออกเลยว่ามันคิดอะไรในหัวบ้างอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะ โคตรเข้าใจยากเลย Kasi nga 'di ba, kilala natin siya from the very beginning na very แก emotionless. ว่า 'Di ba? มันมีใครอยู่ไหม เหมือนว่า เขามีใครในใจอยู่แล้วงั้นเหรอ ฉันรู้สึกแบบนั้นอ่ะ อาจจะเป็นรักครั้งแรกของมันละมั้ง Mhm. แกรู้ไหม ว่าอะไรที่เรากลัวมากที่สุด Mhm. อะไรหรอ รักครั้งแรกไง ฉันว่า มันคงยังไม่ใช่เวลาที่เราจะมาพูดถึงเรื่องตัวเองตอนนี้หน้าของคิมน่าเป็นห่วงมากกว่า เราก็คงต้องคอยอยู่ข้างมันแล้วก็ให้กำลังใจมันไปเรื่อยๆแหละเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าสิว่าตอนนี้คิมมันอยู่ที่ไหนอะ Ganyan kahirap, aminin natin. Wait, 3 months? 3 months ba yun? ทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ Wait nga. เสมอ Uy, wait lang. Naguguluhan ako. Are we? Oh my gosh, wait lang. Kailangan kong i-ano to. Ipa-translate to kasi hindi ko to alam. Bilisan mo. Nag-RV tayo. Ano ba yan? Sige na. Ay, wag. Oo, hindi ko to alam eh. Ano meaning nito? 3. Ernestine tama? Di 3 months. Oh my gosh, ang tagal na. O, tuloy.
Ano nakalagay ba doon sa comment? ทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้สึกเสมอว่าเรา O, di 3 months nga. Ayan, no. O, tuloy tayo. ตัวเองในใจอย่าไปคิดกันเลยกันแต่ไม่รู้เหตุใดฉันยึดนึกถึงเธอไม่ไหวความเป็นจริงเป็นเหมือนกำแพงไม่อาจข้ามไปความในใจไม่เคยจะไปถึงเธอยิ่งฝืนไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอที่เห็นไม่แค่อะไรที่จริงอยากให้เธอใกล้ฉันอาจมองว่าฉันไม่มีหัวใจแต่รู้ไหมว่าข้างในรู้สึกมากกว่านั้นไม่พูดว่ารักกันไม่ได้แปลว่าฉันไม่รักเธออยากให้เธอมองตาอาจจะเห็นความรู้สึก Grabe. Inabot na tayo ng 14th episode. May 4 pa ha? May 4 pa to ha? Oo. At 6. Take note, 3 months. ความในใจไม่เคยจะไปถึงเธอยิ่งฝืนไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอที่เห็นไม่แค่อะไร Pero ang daming tanong sa nangyaring to, no? Ang daming nangyari dun sa 3 months siguro. How was his memory? Number 1. How was he? Diba? Hindi na ba nasakit ang ulo niya?ไม่ได้แปลว่าฉันไม่รักเธอความรักที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันจะไม่เคยมี ทำไมแกมาอยู่ที่นี่ตัวเดียวล่ะ Good boy แกนี่ไม่เบาเลยนะแกชอบกินแอปเปิ้ลเหรอ Kinakain na niya. Wala ka na magagawa hanggang sa huling hibla yan. Oo. Parang alam mo yung when it comes to the mood ng story, no? Bigla tayong binagsak sa kalungkutan and then ito biglang 3 months later, biglang bangon tayong lahat no? Ay! Grabe. แกคงอยู่ที่นี่ตัวเดียวสินะเหมือนกับฉันเลยฉันก็อยู่คนเดียวไม่มีใครเลยอย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันนะ Diyos ko, after 3 months ngayon ka palang nakipagkaibigan sa kabayo? Bakit ngayon lang? ม้าสีขาวนั่นของใครล่ะครับ เจ้าสโนไวท์ยังไงล่ะครับ คุณคิมขี่มันมาเป็นเดือนแล้วนะครับ Oh shoot ทำไม Hala ผมเพิ่งเคยเห็นมาล่ะครับ Naku nga no มันเป็นม้าของคุณคิมนะครับ
Oh, shoot. Naku, ito na nga. Ito na yung worst case na paparating.ผมรู้สึกเหมือนใครบางคนชอบกินแอปเปิ้ล Oh, shoot. แต่ผมนึกไม่ออกอะครับ ผมพยายามนึกมาหลายวันแล้ว ก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดี Oops. ก็เจ้าสโนไวท์ยังไงล่ะครับ มันชอบกินแอปเปิ้ลมาก คุณคิมเลยตั้งชื่อมันว่าสโนไวท์ยังไงล่ะครับ นั่นเหรอครับ ครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมจะเข้าไปซื้อของในเมืองนะครับ คุณคิมจะเอาอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไม่อะครับ ขอบคุณครับ Oh no. Ito na nga yung sinasabi. Oh no, please. Nànพอหรือยังนายคงลืมสัญญาของเราไปแล้วสินะ Hindi pa naman siguro, di ba? Hindi pa naman to siguro huli para sa kanyang end, ano? จองแล้วนะ นี่ ไปดูดาวด้วยกันนะ นายจองตั๋วไว้แล้วฉันไม่รับคืนหรอกนะ Ay, oo nga, no? 3 months, October. February na nga ang story. ทำไม Tama ba? ผมเหมือนจะค่อยๆจำอะไรไม่ได้ This is now going to be another painful part. Oh my gosh, no. Oo. Sana makaalala siya. Tayo ang naapektuhan bilang viewers. Okay, no? Oo, diba? So, 3 months after, syempre sabihin natin, napakayaman na ni Sukwon, ano? Matapos niya magkamkam ng yaman, di yumaman na siya ng husto. Tara na. Bago pa mag-trigger si Nate. At ang bilis, ha? Anong nangyari sa 3 buwan na nakalipas? Yun ang tanong. Kaya tara na, sisimulan na natin ang ating pagre-react dito lamang po yan sa pagpapatuloy ng ating NS reaction sa Oh My Sunshine Night in 3, 2, and 1. Let's play. ยิ่งฝืนไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอ จากผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมา หลังจากการบริหารของฉัน ทำให้บริษัทกันกุลกรุ๊ปมีผลประกอบการแบบนิวไฮที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้ในสมัยของท่านคชา มันก็พูดยาก GDP เศรษฐกิจดีขึ้นก็จริง แต่นั่นก็เป็นเพราะรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจหลังปัญหาโควิด -19 แบบนี้ผมว่าใครมานั่งตำแหน่งเนี้ยผลประกอบการก็คงไม่ต่างกัน True งั้นเหรอคะพักดี ครับ ขอเป็นวาระต่อไปเลยนะคะ วาระที่ 6 ค่ะ
วาระที่ 6 จะเป็นการขออนุมัติจากกรรมการทุกท่าน ในการร่วมทุนกับเวลกรุ๊ปของดูไบเพื่อขยายธุรกิจในประเทศของดูไบจำนวนเงิน 4,500 ล้านบาทโอ้โปรเจกต์นี้มันเสี่ยงมากเลยนะครับดร.เงินลงทุนก็มหาศาลเราต้องขายหุ้นเกือบทุกกลุ่มเพื่อโปรเจกต์นี้นั่นสิครับเราควรชะลอไปก่อนดูกันให้ละเอียดอีกทีถ้าเราจะมีบริษัทที่พร้อมลงไปเล่นแทนเราถ้าเกิดมีคู่แข่งแล้วเราไม่ได้ดีลนี้ก็คิดว่าไม่ใช่ของเราแต่นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนแต่ผมแอบได้ยินข่าวเกี่ยวกับความไม่โปร่งใสของเวลกรุ๊ปมานะครับเราควรตรวจสอบกันให้ดีก่อนดีกว่าไหมครับไม่อย่างนั้นการคุณอาจจะดูไม่โปร่งใสไปด้วยnapag-aralan niya yan งั้นฉันขอใช้อำนาจประธานเจ้าหน้าที่บริหารกำหนดการตัดสินใจกับเวลกรุ๊ปคงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับตราบใดที่คุณเลนหรือคุณวสันต์ยังถือหุ้น 26% คุณคิมหรือคุณคิมหันถือหุ้น 25% ยังไงก็มากกว่าด็อกเตอร์ซึ่งมีแค่ 25% ยังไงก็คงต้องรอการอนุมัติจากทั้งสองท่านก่อนเท่านั้นครับคุณเรนก็หายสาบสูญส่วนคุณคิมหันตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนจนกว่าจะมีหลักฐานมายืนยันเกี่ยวกับทั้งสองท่านเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับได้ฉันจะตั้งตารอหลักฐานเรื่องคุณหนูใหญ่การหายสาบสูญจากอุบัติเหตุใช้เวลา2 ปีถึงจะสิ้นสภาพบุคคลโดยกฎหมายในมุมนี้เนี่ยเรายังมีเวลาพอสมควรนะครับแต่สำหรับคุณหนูรองความปลอดภัยในชีวิตตอนนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าใครอยากจะจบเรื่องนี้ให้เร็วด่วนทันใจหรือเปล่าหน้าที่นี้คงต้องฝ่ายคุณสันติช่วยจัดการแล้วนะครับmabigat ang kanyang responsibility haพ่อครับคุณหนูรองเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองจากอาการเลือดคลั่งในสมองเมื่อ3 เดือนก่อนแล้วครับพ่อรู้แต่การจะนำคุณหนูรองมาผ่าตัดที่นี่หรือนำใครไปรักษาคุณหนูรองที่นั่นมันก็มีค่าเท่ากันคือไม่มีความปลอดภัยในชีวิตของคุณหนูรองเลยแล้วที่สำคัญคุณหนูรองยืนยันด้วยตัวเองว่าจะไม่ขอรับการรักษาใดๆทั้งนั้นเว้นแต่จะได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองyun lang คุณหนูใหญ่แล้วทีนี้เราต้องทำยังไงครับพ่อเราก็ต้องรอเรารอมานานแล้วรออีกนิดนะไม่นานหรอกพายุครับผมแค่สงสารคุณหนูรองนะครับพ่อเองก็เลี้ยงคุณหนูตั้งแต่เด็กไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกแกก็คงจะรู้สึกไม่ต่างจากพ่อตอนนี้พ่อขยับไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นเพราะพ่อไม่รู้ว่ามีใครคอยจับตามองดูพ่อหรือเปล่าแกอยู่ที่นั่นก็ทำหน้าที่ปกป้องคุณหนูให้ดีที่สุดที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อกับท่านภักดีกรรมการบริษัทที่หวังดีต่อคุณคชาจะจัดการเองครับพ่อGrabe ang mga responsibility ng dalawang to talagang well in the first place tama din naman si 'di ba tama din naman si ano pangalan ni Dr. Sukwon kasi ang sinabi nga niya talaga it will be too tiring talaga tama naman nakakapagod nga talaga to third month na 'di ba nakakatatlong buwan na so nasaan na ngayon 'di ba nasaan na ba ngayon yung sinasabi na na pag-aalaga na isa pati sa tanong nasa na nga ba talaga ngayon si Rain is he presumably dead on this story
Kasi kapag 1 month pa lang, parang medyo on the delicate, hindi naman delicate sa Tagalog talaga. Hindi naman talaga delikado sa Tagalog yun. Yun medyo delikado na talaga, 'di ba? Especially yun nga, this is a risk taking situation, 'di ba? เลยเหรอไม่ว่าจะเป็นหรือตายแล้วนี่ยังมาเจ้าคิมหันอีกตามรอยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ3 เดือนมาแล้วนะผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่หายังไงก็ยังหาไอ้2 คนนี้ไม่เจออย่าทำให้ฉันต้องรู้สึกว่าใช้งานคนผิดนายครับผมขอโอกาสสักครั้งได้ไหมครับผมสัญญาเลยว่าผมจะจบงานนี้ยังไง nakakailang tsansa ka na, 3 buwan na yan. จำคำพูดของแกเอาไว้ฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย Sure yan last na yan เฮ้ยเร็วดิวะ Nagtayo sila kasi ng kampo dun sa lugar, 'di ba? เป็นไงมั่งลูกทำไมอาทิตย์ที่แล้วไม่เห็นโทรหาแม่เลย พอดีผมยุ่งๆนะครับมีฝึกงานแล้วงานที่บริษัทก็เยอะมากด้วยแต่ว่านี่ฝึกงานวันสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวรอเกรดออกก็เรียนจบแล้วลูกแม่เก่งที่สุดเลยนะลูกเรียนแค่3 ปีครึ่งก็จบแล้วไม่หรอกครับเพื่อนบางคนเนี่ยจบเร็วกว่าซันอีกนะแค่3 ปีเองซันลูกแล้วลูกเป็นไงมั่งผมแข็งแรงดีครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับดีแล้วลูกแม่ดีใจนะขอบคุณนะครับแม่ที่ทำเพื่อผมจ้ะลูกพอดีมีลูกค้าเข้าร้านนะลูกซันแค่นี้ก่อนนะลูกนะเอาไว้เดี๋ยวแม่โทรกลับไปใหม่นะลูกนะรักแม่นะครับรักลูกเช่นกันจ้ะลูกบาย Last day na ng internship niya pero hindi pa rin talaga mahagilap, 'no? การตามหาใครสักคนจริงๆแล้วมันเจ็บปวดอย่างนี้เองเหรอการพลากจากกันโดยไม่ได้แม้แต่จะพูดคำว่าลามันเป็นเหมือนบาดแผลลึกในใจของผมแผลเดิมที่มันเหมือนกับว่ากำลังจะหายแต่วันนี้มันกลับทิ่มแทงฝังลึกลงไปมากกว่าเก่าเจ็บปวดมากกว่าเดิมผมได้แต่พูดกับตัวเองว่าขอให้มันหายไปจากใจผมสักทีคุณคิมจะรับข้าวเย็นเลยไหมครับพี่พายุครับทำไมผมเหมือนจะค่อยๆจำอะไรไม่ได้ความทรงจำของเมื่อวานมันค่อยๆหายไปทีละส่วนทีละส่วนความทรงจำของเมื่อวานซืนมันก็เลยล้างออกไปอย่าว่าแต่วันก่อนเลยครับเรื่องราวเกิดขึ้นยังไงมันแทบไม่เหลืออะไรเลยคุณคิมเชื่อผมนะครับอดทนอีกนิด
แล้วทุกๆอย่างจะค่อยๆดีขึ้นครับมันก็คงจะดีอย่างที่พี่ว่าการที่เราไม่มีความทรงจำกับอะไรเลยมันก็คงไม่ต้องรู้สึกทุกข์ไม่ต้องรู้ว่าเคยมีความสุขไม่ต้องทนเจ็บปวดไม่ต้องซึมซับกับความเหงาไม่ต้องรู้สึกอะไรอีกเลยGrabe. นี่คงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้ผมขอโทษนะครับพ่อใครอะนายหายไปที่ไหนของนายอะผมมันมีสัญญากับใครสักคนรู้ไหมฉันคิดถึงGrabe. Pabigat ng pabigat ang ating mga ang ating mga nakikitang mga senaryo, no? Habang patagal ng patagal, pabigat siya ng pabigat. Alam niyo yun yung feeling ko at the moment dito sa storyang ito, no? Kasi talagang basta ang bigat niya sa feeling right now no, yung may mga bagay siya na hindi naaalala. Alam mo yun, alam natin sa sarili natin na masakit yung, di ba yung mga binanggit niya nga kanina, di ba, na little by little, bit by bit, di ba, na talagang umiikot sa isipan niya na bakit ba ako, di ba yun yung tinatanong niya sa sarili niya kanina sa monologue niyang to, no? Or ewan ko kung dialogue ba to or monologue, no, na bakit ba ako nakakalimot? Diba? Ba't ko ba nagagawang makalimutan yung mga nangyari kahapon? Bakit ko nga ba nagagawang kalimutan yung mga nangyari noong isang araw? Diba? It means na pero painful yun na siguro nga daw forgetting one's memory. That means no suffering, no pain, diba? And that's how painful it was for Kim as the lone survivor in the family. Diba? Sa lahat ng mga naging karanasan nito at mga nangyari sa kanya, no? In the previous episodes. In the previous episodes, I mean. So, ito tayo sa ating side story. หมอครับผมมาตามเรื่องอาการของคุณคิมนะครับอ๋อค่ะตัวยาตัวใหม่ที่หมอสั่งให้ล่าสุดเพิ่งนำเข้าจากอเมริกายาตัวนี้จะช่วยสลายริ่มเลือดได้ดีกว่าค่ะครับคุณคิมรับยาตัวนั้นอยู่ครับแต่มันพอจะมีวิธีอะไรบ้างไหมครับที่จะช่วยกระตุ้นความทรงจำของคุณคิมให้กลับมาเร็วกว่านี้นะครับการที่คนไข้อยู่ในสภาวะที่สูญเสียความทรงจำไปบางส่วนก็ต้องลองให้เขาเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เคยอยู่เคยเจอเช่นได้อยู่กับใครบางคนที่อยู่ในความทรงจำหรือเป็นคนสำคัญของเขาอันเนี้ยหมอเองไม่ทราบจริงๆว่าจะเป็นใครคุณพายุสนิทกับคนไข้น่าจะพอทราบเรื่องนี้ดีกว่านะคะคนสำคัญของคุณคิมเหรอครับใช่ค่ะโอ้
Oh wow. Oh wow. Naalala niya si San after 3 months. So ano mangyayari? Ay, wait lang ha. Na-excite ako bigla ha. Dito sa mangyayaring to. Abangan na lang natin abangan na lang natin kung sakali nga bang humantong na sa pinakahinihintay natin marahil na posibleng pagkikita nga ni na San at saka ni Kim. Dito lang yan sa ating pagtutok sa, diba? Dito sa Oh My Sunshine. Alam nyo, medyo nasa super desperate move din talaga tong si Ang bilis ng mga pangyayari, napaka-desperada niya talaga. 'Di ba? Na nakita natin dito si sino nga ba to? Itong si Sukwon, no? So tanong, paano matatapos ang kanyang pagiging reyna-reynahan sa storyang ito? And yung sinabi nga nung doktor kanina lang sa side story, kailangan daw talaga nasa familiar siyang tao para patuloy makarecover. Para siya, nagulat ako. Lintik tong motor na to, ba? Nagulat ako. Kapag ganun ako eh. Oo, para mabilis, para makatulong sa kanyang recovery. Aabangan natin yun ha, sa pagpapatuloy ng ating kwento. Kaya nga ho mga kaibigan, mga ka-NS, ito na nga ho ang naging kabuuan ng ating reaction sa video nito. Ako po si Nathaniel Subida. Kayo nga po yung nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. And as always, ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and bye!